สำหรับวิธีถัดมานะครับก็คือ Gauss-Jordan นะครับ Gauss-Jordan ยังเป็นวิธีทางตรงอยู่นะครับหรือก็คือเป็น direct method นะฮะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะครับเรามีระบบสมการเชิงเส้นนะครับแบบที่สัมประสิทธิ์อยู่ทุกๆตำแหน่งเลยนะครับเราต้องการที่จะเปลี่ยนนะฮะระบบสมการแบบนี้เนี่ยนะฮะให้อยู่ในรูปของระบบสมการแบบที่เป็นแบบเส้นทะแยงมุมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นความต่างระหว่าง Gauss-Jordan กับGauss elimination นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับก็เราเริ่มต้นนะครับก็สมมุติว่าเรามีระบบสมการแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแก้ระบบสมการอันนี้นะครับโดยใช้วิธีของ Gauss-Jordan นะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเจ้าระบบสมการตัวนี้นะฮะให้อยู่ในรูปของระบบสมการเส้นทะแยงมุมนะครับเราก็ยังคงใช้หลักเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือว่ากำจัดทีละหลักนะครับเราจะเริ่มจากหลักที่1ไปหลักที่2หลักที่3หลักที่4นะครับแล้วก็ไปจนถึงหลักสุดท้ายนะครับกำจัดจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรากำจัดนะครับหลักแรกเนี่ยนะฮะเราก็จะกำจัดตรงนี้ทิ้งออกไปนะครับเสร็จแล้วพอหมดหลักแรกปุ๊บไปหลักที่2นะครับเนื่องจากว่าเราจะเก็บตรงแนวทะแยงมุมเอาไว้นะฮะดังนั้นเราจะกำจัดด้านบนของแนวทะแยงมุมแล้วก็ด้านล่างของแนวทะแยงมุมนะครับซึ่งแนวทะแยงมุมคือตำแหน่งตรงนี้นะครับดังนั้นหลักที่2เราจะเริ่มกำจัดที่ตัวตรงนี้ครับแล้วก็กำจัดด้านล่างของแนวทะแยงมุมนะครับต่อมาหลักที่3นะฮะเราก็จะกำจัดด้านบนของแนวทะแยงมุมซึ่งตัวที่อยู่ในแนวทะแยงมุมคือตัวตรงนี้นะฮะดังนั้นผมก็จะกำจัด3กับ-1ตรงนี้ทิ้งออกไปนะครับแล้วก็ด้านล่างก็คือ3ตัวตรงนี้นะฮะแล้วก็หลักสุดท้ายนะครับผมก็จะกำจัดเจ้าพวกนี้ทิ้งออกไปนะฮะก็เป็นสเต็ปตามนี้นะครับก็เริ่มต้นนะครับก็ผมเขียนระบบสมการให้อยู่ในรูปของ augmented matrix ก่อนนะครับผมก็จะกำจัดหลักแรกนะครับก็คือตำแหน่งตรงนี้3ตัวตรงนี้นะครับให้กลายเป็น0นะครับก็ดำเนินการตามแถวนะครับก็เป็น e 2ลบ2 e 1นะครับแล้วก็เก็บไว้ที่ e 2 e 3ลบ3 e 1นะครับแล้วก็เก็บไว้ที่ e 3นะฮะแล้วก็ e 4บวก e 1แล้วก็เก็บไว้ที่ e 4นะครับผมก็ทำการอัปเดตแถวที่2แถวที่3แล้วก็แถวที่4ออกมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมได้แล้วครับว่าหลักที่1ตรงentry ที่มันอยู่นอกแนวทะแยงมุมเนี่ยนะครับเป็นเลข0ไปแล้วนะฮะต่อมาหลักที่2นะครับผมก็จะต้องกำจัดตัวตรงนี้ทิ้งออกไปนะครับผมก็e 1บวก e 2นะครับแล้วก็เก็บไว้ที่ e 1นะครับก็คือใช้แถวที่2เนี่ยเป็นตัวกำจัดนั่นเองนะครับแล้วก็กำจัดเจ้าตำแหน่งตรงนี้นะครับก็เป็น e 3ลบ4 e 2นะครับแล้วก็เก็บไว้ที่ e 3นะครับแถวที่3นั่นเองนะฮะแล้วก็กำจัดตัวตรงนี้นะครับก็เป็นe 4บวกกับ3 e 2นะครับแล้วก็เก็บไว้ที่ e 4นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะได้0 0 0พวกนี้ออกมานะครับต่อมานะครับผมก็จะมากำจัดในหลักที่3นะครับก็จะกำจัดตัวตรงนี้นะฮะผมก็e 1บวกกับ4ส่วน18 e 3นะครับแล้วก็เก็บที่ e 1นะครับแล้วก็e 2บวก7ส่วน18 e 3นะครับเก็บไว้ที่ e 2แล้วก็แถวที่4นะครับก็เป็น e 4บวกกับ15ส่วน18 e 3นะครับแล้วก็เก็บไว้ที่ e 4นะครับก็จะได้0 0ณตำแหน่งที่เราต้องการออกมานะครับก็ทำการอัปเดตตัวเลขที่เหลือออกมานะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับหลักสุดท้ายเราก็ทำการกำจัด3ตำแหน่งตรงนี้นะครับซึ่งเราก็ใช้ row operation เหล่านี้นะครับซึ่งพอหลังจากเรา apply row operation เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ระบบสมการที่อยู่ในรูปของแนวทะแยงมุมนะครับเพราะฉะนั้นพอถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะเราก็หาค่า x 1นะครับได้จาก 3.5 ส่วนด้วย1นะครับ x 2เกิดจากลบ 0.5 หารด้วยลบ1นะครับ x 3เกิดจาก0ส่วนด้วย18นะฮะแล้วก็ x 4เกิดจากเอาลบ 2.1667เนี่ยนะฮะหารด้วย 0.3333 นะครับซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับลบ 6.5 นั่นเองนะครับทีนี้เราก็มาดูอัลกอริทึมกันนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเนี่ยนะฮะก็ยังคงคล้ายกับ Gaussian elimination เหมือนเดิมนะฮะเพียงแค่เรากำจัดไม่ใช่แค่ด้านล่างของแนวทะแยงมุมแต่เรากำจัดด้านบนของแนวทะแยงมุมด้วยนะครับมาดูGauss-Jordan algorithm กันนะครับซึ่ง input ของวิธีนี้นะครับก็คือจะมี matrix A กับ matrix B เหมือนกันนะครับแล้วก็ output ที่ได้ออกมาก็คือเป็น vector x นั่นเองนะฮะซึ่งก็คือเป็นผลเฉลยของระบบสมการเชิงเส้นอันนี้นะครับทีนี้สำหรับอัลกอริทึมนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าอัลกอริทึมของ Gauss-Jordan นะฮะก็จะมีความคล้ายคลึงกับ
Gaussian elimination อย่างมากนะฮะเริ่มต้นก็ทำการกำจัดตั้งแต่หลักที่1นะครับแต่สำหรับในกรณีนี้เรากำจัดไปจนถึงหลักที่ n เลยนะครับและพอเริ่มต้นในการกำจัดเนี่ยนะฮะมันก็จะมีการกำจัดอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับซึ่งส่วนแรกตรงนี้นะครับก็คือจะกำจัดส่วนที่อยู่เหนือแนวทะแยงมุมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มต้นกำจัดตั้งแต่แถวที่1นะครับไปจนถึงแถวที่ j-1 นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมากำจัดด้านใต้ของแนวทะแยงมุมนะครับซึ่งก็จะกำจัดตั้งแต่แถวที่ j+1 ไปจนถึงแถวที่ n นะครับเราก็จะวนกำจัดแบบนี้ครับทีละหลักทีละหลักทีละหลักไปเรื่อยจนกระทั่งครบถึงหลักสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นพอจบบรรทัดที่8ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ระบบสมการที่เป็นรูปของแนวทะแยงมุมนั่นเองนะครับทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายครับในการหาค่าของตัวแปรนะฮะในการหาค่าของตัวแปรก็จะสามารถหาได้อย่างง่ายๆนะครับโดยการที่เอาเจ้าค่าคงที่ทางด้านขวามือนะครับหารด้วยตัวเลขที่อยู่ในแนวทะแยงมุมนั่นเองนะครับเราก็วนทำซ้ำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ตัวแปรที่1จนกระทั่งถึงตัวแปรที่ n นะครับพอจบโปรแกรมอันนี้เราก็จะได้ผลเฉลยของระบบสมการออกมานั่นเอง